วัสดีค่ะวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ Maritime Talk นะคะวันนี้ก็เป็นตอนที่ 25 แล้วนะคะสำหรับคุยเฟื่องเรื่องพาณิชยนาวีนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำความรู้จักนะคะกับสมาคมหนึ่งนะคะซึ่งมีความสำคัญมากกับชาวเรือไทยนะคะนั่นก็คือสมาคมวิชาชีพชาวเรือไทยนะคะหรือเราเรียกกันว่า Thai Seafarer Association นะคะวันนี้ดิฉันก็ได้รับเกียรตินะคะเป็นอย่างสูงนะคะจากคนที่นั่งอยู่ข้างๆดิฉันนะคะคือต้นกล นพดลแก้วสุวรรณนะคะก็เรียนเชิญต้นกลแนะนำตัวเองประวัติสั้นๆค่ะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนพดลแก้วสุวรรณนะครับดำรงตำแหน่งประธานสมาคมวิชาชีพชาวเรือไทยนะครับก็คงจะขอเล่าประวัติคร่าวๆคุณนุ้ยได้รับทราบสักนิดให้พวกเราได้รับทราบนะครับเป็นนักเรียนเดินเรือพาณิชย์ฝ่ายช่างกลรุ่นที่2ของศูนย์ฝึกพาณิชยนาวีครับแล้วก็ทำงานอยู่เรือเดินทะเลนะครับจนกระทั่งอายุ 30ซึ่งตอนนั้นก็เป็นต้นกลแล้วก็ได้รับประกาศนียบัตรต้นกล First Class of Engineering นะครับหลังจากนั้นก็ขึ้นมาทำงานอยู่ที่บนอู่เรือเป็นผู้จัดการอยู่อู่เรือแล้วก็ผันตัวเองมาทำงานทางด้านการซ่อมเรือนะครับอยู่อู่เรือมา4 ปีแล้วก็มาซ่อมเรืออีก4 ปีปีพศ 2538 ก็ไปร่วมงานอยู่กับทางกลุ่มนัทลินนะครับซึ่งเป็นเรือขนส่งน้ำมันชายฝั่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวมาตลอดนะครับก็มาแยกมาทำเป็นอาชีพอิสระก็คือเปิดบริษัท Golden Ship Supply ทำเกี่ยวกับเรื่องงานทางด้านบังเกอร์เซอร์เวย์แล้วก็งานทางด้านการขายอะไหล่โดยคร่าวๆนะครับทีนี้คุณไม่คงอยากจะรู้ว่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับสมาคมวิชาชีพชาวเรือไทยอย่างไรใช่ค่ะต้นกลคงอยากจะทราบนะครับก็เรามีสมาคมนักเรียนเก่าเดินเรือพาณิชย์เนี่ยซึ่งตั้งมาเกือบ30 ปีละโดยนักเรียนเดินเรือพาณิชย์รุ่นที่2คุณบุญเดชมีวงศ์อุโคตกับคณะทุกท่านนะครับในนักเรียนเดินเรือพาณิชย์รุ่นที่3นะครับก็รวบรวมนักเรียนเดินเรือพาณิชย์ทุกท่านมาเป็นสมาชิกนะครับแล้วก็มีความคิดกันว่านะครับการที่สมาคมนักเรียนเก่าเดินเรือพาณิชย์ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยการที่จะเป็นผู้แทนคนประจำเรือเนี่ยมีความเหมาะสมหรือว่าสอดคล้องอย่างไรกับสภาวะปัจจุบันที่คนประจำเรือไทยเนี่ยเรามีจำนวนมากแล้วก็การผลิตเนี่ยมาจากหลากหลายสถาบันนะครับก็เลยมีความคิดว่าน่าจะมีองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่เป็นผู้แทนของคนประจำเรือก็เลยร่วมคิดกันมีผู้ก่อตั้งหลายๆท่านมีกัปตันบุญเดชกัปตันพระสันกัปตันสมชายเท่าที่ผมจำได้นะครับต้นกลสมยศนะครับแล้วก็กัปตันสุรเดชนะครับพวกพี่ประภัสพวกพี่สุเทพนะครับกัปตันเฉลิมวุฒิสำคัญที่สุดท่านก็ได้เป็นผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมตรงนี้ค่ะก็เรียกได้ว่าคือเริ่มจากสมาคมของนักเรียนเก่าเดินเรือพาณิชย์นะคะก็เลยมาจัดตั้งเป็นสมาคมวิชาชีพชาวเรือไทยเป็นสมาคมวิชาชีพชาวเรือไทยโดยที่เราต้องออกกฎข้อบังคับใหม่นะครับข้อบังคับก็ค่อนข้างจะมีความเหมาะสมที่เราจะคัดเลือกกรรมการมาจากหลากหลายนะครับเพื่อให้การทำงานเนี้ยสามารถครอบคลุมคนประจำเรือไทยได้นะครับนี่รบกวนต้นกลอธิบายให้เราฟังนิดนึงนะคะว่าเพราะว่าทราบว่าการจัดตั้งสมาคมวิชาชีพชาวเรือไทยเนี่ยค่ะมันเกี่ยวข้องอะไรกับ MLC หรือว่า Maritime Labor Convention นะคะครับก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับก็วันนี้เนี่ยกฎหมายหลักนะครับหรือว่าอนุสัญญาหลักที่ประเทศไทยนะครับรับรองอนุสัญญาครับแล้วก็มีองค์กรที่สำคัญที่เข้ามาดูแลในเรื่อง
กิจการพาณิชย์นาวีของทั้งโลกเลยนะครับมีองค์กรหลัก2องค์กรด้วยกันองค์กรแรกก็จะเป็นIMO นะครับหรือว่า International Maritime Organization ครับองค์กรที่2ที่เกี่ยวข้องก็คือในเรื่องของคนประจำเรือเรื่องการทำงานนะครับผู้ใช้แรงงานต่างๆก็จะเป็นในเรื่องของILO International Labour Organization ครับซึ่ง2องค์กรเนี่ยองค์กรหลักก็จะดูแลอนุสัญญา3ฉบับหลักด้วยกันนะครับก็จะมีในเรื่องของ SOLAS MAPO นะครับแล้วก็ STCW ซึ่งพวกเรารู้จักกันดีครับส่วน ILO นะครับก็จะดูแลในเรื่องแรงงานจะดูแลในเรื่องของ Maritime Labour Convention นะครับซึ่งออกสำเร็จนะครับเป็นอนุสัญญาเมื่อปีพุทธศักราช 2006 นะครับแต่ว่าการปฏิบัติใช้เนี่ยก็เป็นไปตามขั้นตอนนะครับด้วยเงื่อนไขที่จะต้องมีประเทศที่เป็นสมาชิกนะครับ30 ประเทศนะครับมีตันกลอสของทั้งโลกรวมกันถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นอันนี้ไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นที่เปิดดูเนี่ย33หรือว่า 60% อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในหนังสือ Maritime Labour Convention ครับก็เรียกว่าก็คือมันจะต้องเกี่ยวข้องกับในส่วนของคนที่จะมาเป็นชาวเรือเป็นแรงงานนะที่ต้องทำงานในด้านนี้เราก็เลยอยากจะมีสมาคมวิชาชีพชาวเรือไทยขึ้นมาเพื่อดูแลคนเหล่านี้ใช่ไหมคะทีนี้อยากให้ต้นกลอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทแล้วก็หน้าที่ของสมาคมวิชาชีพชาวเรือไทยนะคะเพราะว่าทราบว่ามีทั้งบทบาทหน้าที่ที่ทำทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะใช่ครับใช่ครับสมาคมวิชาชีพชาวเรือไทยเนี่ยหลังจากที่ผู้ก่อตั้งนะครับมีความคิดที่จะตั้งเป็นสมาคมนะครับขอย้อนไปสไลด์แรกนิดนึงครับก็ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่4มกราคมพุทธศักราช2554นะครับอย่างที่ผมเรียนไปแล้วก็มีคณะทั้งนักเรียนเก่าเรือพาณิชย์แล้วก็คนประจำเรือนะครับส่วนหนึ่งที่เป็นผู้ที่มาจากกองทัพเรือนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่มาจากสถาบันการศึกษาทางภาคเอกชนก็เรียกว่ารวมหลายๆสถาบันเข้าด้วยกันเลยใช่ครับแล้วก็บทบาทหน้าที่เนี่ยอย่างที่คุณวิได้สอบถามเนี่ยก็จะมีบทบาททั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับบทบาทหน้าที่ของสมาคมวิชาชีพชาวเรือไทยอันแรกเลยเนี่ยก็คือต้องมีสมาชิกก่อนนะครับทีนี้เราจะได้สมาชิกมาจากที่ใดนะครับก็เกิดขึ้นจากการประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์ไปว่าเรามีสมาคมวิชาชีพนะครับซึ่งเรามีกฎระเบียบต่างๆเนี่ยตามที่เป็นกฎข้อบังคับเดี๋ยวเราก็จะได้ดูกันต่อไปนะครับว่าเรามีอะไรกันบ้างอย่างไรนะครับเมื่อได้สมาชิกมาแล้วเนี่ยก็จะต้องกำหนดวันที่เราจะต้องเลือกกรรมการชุดแรกนะครับก็มีการเลือกตั้งกรรมการชุดแรกที่จะเข้ามาเป็นคณะกรรมการที่บริหารสมาคมนะครับมาจากหลากหลายที่ด้วยกันนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเลือกประธานหลังจากที่ได้คณะกรรมการแล้วก็จะมีหลากหลายทั้งด้านวิชาการการดูแลสมาชิกนะครับการจัดหารายได้นะครับหลากหลายที่จะทำให้สมาคมเนี้ยสมบูรณ์ขึ้นครับมีการจัดหารายได้เข้ามาเพื่อดำเนินการกิจกรรมของสมาคมนะครับถ้าไม่มีผู้ที่ดูแลตรงนี้เนี่ยสมาคมก็คงเดินหน้าไปไม่ได้นะครับแล้วก็การที่เราจะตั้งสมาคมขึ้นมาเนี่ยก็สอดคล้องพอดีที่ประเทศไทยนะครับเราจะต้องไปรับรองอนุสัญญานะครับที่เราได้พูดกันไปแล้วว่า Maritime Labour Convention เนี่ยประเทศไทยจะต้องมีพระราชบัญญัติแรงงานทางทะเลนะครับที่จะไปรองรับตัวอนุสัญญา MLC นะครับเราก็ได้มีการดำเนินงานนะครับทั้งหลายกระทรวงด้วยกัน
ครับผมอาจจะขอกล่าวตรงนี้สักนิดนึงนะครับว่าในเรื่องของ Maritime Labour Convention เนี่ยนะครับมีความเกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงด้วยกัน กระทรวงแรกที่เป็นเสาหลักนะครับก็จะเป็นกระทรวงคมนาคมนะครับโดยกรมเจ้าท่าที่จะต้องดูในเรื่องของอนุสัญญาหลักเช่นโซลาร์มาโพนะครับแล้วก็ STCW นะครับแล้วก็กระทรวงแรงงานนะครับเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องจะต้องมาช่วยดูในเรื่องของแรงงานที่จะไปทำงานในเรือนะครับส่วนกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยคนประจำเรือตามอนุสัญญา MLC ในเรื่องของการออก medical certificate นะครับหรือว่าแพทย์ที่จะมาตรวจหลักสูตรที่จะใช้อบรมเนี่ยทาง MLC ระบุว่าจะต้องเป็น competency ที่จะเข้ามาดูแลก็เลยต้องเกิดกระทรวงของสาธารณสุขที่เข้ามาช่วยดูแลกระทรวงสุดท้ายอีกอันหนึ่งนะครับจะเป็นกระทรวงต่างประเทศที่เมื่อคนประจำเรือไทยเกิดเหตุเกิดปัญหาขึ้นที่ต่างประเทศนะครับกรมการกงสุลก็จะเข้าไปช่วยดูแลนะครับก็เรียกว่าในประเทศไทยเราก็มีถึง4กระทรวงที่เข้ามาช่วยกันจัดทำพระราชบัญญัติของแรงงานทางทะเลเพื่อให้สอดคล้องไปกับ MLC 2006ใช่ไหมคะค่ะวันนี้นอกจากนี้แล้วรบกวนต้นกลอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของบทบาทหน้าที่ของสมาคมในเชิงของต่างประเทศค่ะเรามีสมาคมมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างเนี่ยค่ะอาจจะย้อนกลับไปนิดนึงนะครับว่าบทบาทของสมาคมในประเทศอีกสักนิดนึงนะครับต้องขออนุญาตอีกสักนิดนึงเพราะว่าอนุสัญญาที่บังคับใช้นะครับ MLC 2006เนี่ยมีลักษณะเป็นอนุสัญญาพิเศษนะครับซึ่งองค์ประกอบของผู้ที่ร่วมกันทำงานในแต่ละประเทศเนี่ยหรือว่าแม้แต่จะเป็นองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบ3ส่วนด้วยกันส่วนที่1ในประเทศเนี่ยก็จะต้องมีภาครัฐก็คือ4กระทรวงที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับในส่วนของภาคเจ้าของเรือก็คือผู้แทนของเจ้าของเรือในส่วนของคนประจำเรือก็จะเป็นผู้แทนของคนประจำเรือซึ่งตามที่คุณนุ้ยได้สอบถามมาเนี่ยถ้าเราไม่มีสมาคมที่เป็นผู้แทนคนประจำเรือในการขับเคลื่อนกฎหมายที่เราจะไปแจ้งต่อองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยก็จะขาดส่วนที่สำคัญไปอีก1ส่วนเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรามีภาครัฐมีภาคเจ้าของเรือมีภาคคนประจำเรือก็จะครบที่เราเรียกว่าไตรภาคีนะครับทางภาษาขององค์กรระหว่างประเทศก็จะเป็น tripartite ครับทีนี้เราก็ไปที่ต่างประเทศได้แล้วนะครับก็เรียกว่ามี3องค์ประกอบใช่ครับเราทำงานร่วมกันตั้งแต่ต้นตั้งแต่การออกร่างพระราชบัญญัติแรงงานทางทะเลนะครับแล้วก็ประสบผลสำเร็จเมื่อวันที่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยวันที่20ตุลาคมพุทธศักราช2558นะครับแล้วก็มีผลอีก180 วันที่จะบังคับใช้นะครับในเรื่องตัวเลขนี่เดี๋ยวเรามาว่ากันทีหลังน่าสนใจทีเดียวนะคะในส่วนของพระราชบัญญัติของแรงงานทางทะเลนะคะถ้าผู้ชมสนใจก็เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์นะคะลองไปศึกษาได้นะคะค่ะทีนี้มาส่วนในส่วนของบทบาทสมาคมในส่วนของต่างประเทศค่ะต้นกลค่ะครับภารกิจในต่างประเทศนะครับสมาคมวิชาชีพชาวเรือไทยนะครับเมื่อเราคนประจำเรือไทยออกไปทำงานที่ต่างประเทศอันนี้เป็นลำดับแรกเลยว่าจะมีองค์กรหนึ่งซึ่งเรียกว่าเป็น International Transportation Federation นะครับองค์กรนี้ที่เราเรียกก็เป็นองค์กรแรงงานสากลระหว่างประเทศนะครับสิ่งแรกที่สมาคมต้องทำก็คือว่าทำอย่างไรที่จะให้คนประจำเรือไทยเป็นที่ยอมรับของต่างประเทศประการแรกเลยเราก็สมัครเป็นสมาชิกขององค์กรนะครับแรงงานสากลระหว่างประเทศอันนี้เป็นลำดับที่1เลยนะครับการใช้เวลา
ในการยอมรับเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในเรื่องของการส่งรีพอร์ตไปในเรื่องของการเชิญเจ้าหน้าที่ระหว่างประเทศมาอบรมในเรื่องของวิธีการต่างๆที่องค์กรแรงงานสากลที่เป็น Seafarer Section จะต้องปฏิบัติเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเมื่อผ่านการอบรมแล้วเนี่ยทางสมาคมก็จะส่งเรื่องของจำนวนสมาชิกแล้วก็ใบสมัครที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกขององค์กรแรงงานสากลระหว่างประเทศซึ่งทางบอร์ดผู้บริหารขององค์กรแรงงานสากลระหว่างประเทศเนี่ยก็จะต้องพิจารณานะครับงั้นผมจะย้อนไปอีกนิดนึงนะครับว่าตัวสมาคมเองเนี่ยเรามีประธานกรรมการสมาคมคนแรกเนี่ยก็คือกัปตันบุญเดชนะครับคนที่สองก็จะเป็นกัปตันประสันนะครับส่วนผมเนี่ยจะเป็นคนที่สามซึ่งวันนี้เนี่ยดำรงตำแหน่งมาสมัยละ2 ปีครบ2 สมัยตอนนี้ครบ4 ปีแล้วแล้วเราก็จะจัดให้มีการเลือกตั้งนะครับในเร็วๆวันนี้นะครับก็ขอเชิญชวนคนประจำเรือทุกท่านนะครับมาร่วมกันสร้างสมาคมวิชาชีพนะครับผมจะได้เล่าต่อไปว่าความสำคัญขององค์กรเรานี่มีความสำคัญยังไงนะคุณนุ้ยอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับใช่ครับครับก็หลังจากที่เราเป็นสมาชิกขององค์กรแรงงานสากลระหว่างประเทศนะครับก็จะมีการเชิญผู้แทนนะครับให้ไปร่วมประชุมนะครับอันคงเล่าสักนิดนึงนะครับว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างไรนะครับก็ทางองค์กรสากลระหว่างประเทศก็เชิญองค์กรของประเทศไทยคนประจำเรือสมาคมวิชาชีพชาวเรือไทยนะครับผมเองก็เป็นผู้แทนไปเข้าร่วมประชุมที่เมืองเพิร์ธนะครับที่ออสเตรเลียมีประเทศที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยเกือบ100 ประเทศนะครับแล้วก็จะมีสมาชิกที่เข้าร่วมประชุมทั่วโลกเลยก็ประมาณสัก500 ท่านเยอะไหมครับนะครับก็ในองค์กรแรงงานสากลเนี่ยก็จะมีหลายระดับนะครับมีคณะกรรมการที่เป็นExecutive Board นะครับมีในเรื่องของคณะกรรมการ Maritime Safety Committee มีในเรื่องของ Expert นะครับอันนี้ก็เป็นผู้ที่จะขับเคลื่อนองค์กรซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อทั้งโลกเลยนะครับก็เรียกได้ว่าสมาคมวิชาชีพชาวเรือไทยเราก็ได้ไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของในส่วนของเวทีโลกนะคะก้าวแรกเราเป็นสมาชิกก้าวที่2เราเข้าไปร่วมประชาชนไปร่วมประชุมกันนะครับทีนี้มันมีความสำคัญอย่างไรนะครับอันนี้เป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดนะครับว่าณขณะที่เราตั้งสมาคมเงินทุนก็ไม่มีนะครับเงินทุนก็ไม่มีนะครับมีก็น้อยมากนะครับผู้ที่จะปฏิบัติงานก็อาศัยร่วมแรงร่วมใจกันมาช่วยทุกคนร่วมแรงร่วมใจการที่จะไปประชุมที่ต่างประเทศก็ต้องตัดสินใจว่าถ้าเราไม่มีงบประมาณเราจะไปอย่างไรนั่นณขณะเวลานั้นเนี่ยตัวผมเองซึ่งเป็นประธานเราไปประชุมครั้งแรกเนี่ยระหว่างวันที่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย5 พฤษภาคมนะครับ5 ถึง 9 พฤษภาคมพุทธศักราช 2515 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็นครั้งแรกที่เราออกไปต่างประเทศนะครับแล้วก็ตัวผมเองก่อนไปก็เตรียมการประชุมที่เขาส่งมาในเรื่องของการประชุมในเรื่องของคนประจำเรือในเรื่องของอนุสัญญาในเรื่องของงานออฟชอร์ในเรื่องของยังซีฟาเลอร์ในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับท่าเรือก็คือค่อนข้างจะเตรียมความพร้อมไปเยอะนิดหนึ่งเราได้ประสบการณ์จากตอนที่เราช่วยร่างพระราชบัญญัติแรงงานทางทะเลนะครับเราก็ให้ความสำคัญกับอนุสัญญาหลัก4 อนุสัญญารวมถึงกฎหมายภายในประเทศตัวผมเองซึ่งเป็นคณะร่วมร่างพระราชบัญญัติก็มีความสนใจแล้วก็ไปร่วมประชุมในภาครัฐของไทยเนี่ยแทบไม่เคยขาดแม้แต่ครั้งเดียวรวมถึงจะต้องเข้าไปประชุมในรัฐสภาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อม
ที่เราจะไปประชุมที่เมืองเพิร์ธออสเตรเลียเนี่ย ค่ะ ค่อนข้างจะมีความพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นในที่ประชุมเนี่ยประธานในขณะนั้นก็คือคุณไมค์เมอร์ฟี่ซึ่งท่านเป็นประธานขององค์กรในเรื่องของการประชุมในเรื่องของ Maritime Safety Committee นะครับแล้วก็ในที่ประชุมก็มีการประชุมในเรื่องของอนุสัญญาในขณะที่ไปประชุมตรงนั้นเนี่ยมีคำถามนะครับหรือว่ามีการขอความร่วมมือจากคณะผู้เข้าร่วมประชุมนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสได้แสดงวิสัยทัศน์ของประเทศไทยแล้วก็ได้ร่วมแสดงความคิดเห็น2 ครั้งนะครับในเรื่องของอนุสัญญาที่เกี่ยวข้องกับ STCW นะครับที่เกี่ยวข้องกับคนประจำเรือนะครับที่จะไปทำงานอย่างมีคุณสมบัติที่ครบถ้วนตามมาตรฐาน จะต้องมีทั้งCertificate ที่รองรับตาม STCW นะครับในเรื่องของ COC ก็คือ Competency of Certificate มี Certificate ในเรื่องของ COP ที่เป็น Certificate of Proficiency นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะต้องเป็นเอกสารในเรื่องของการอบรมที่จะต้องโชว์ก็คือ COE Certificate of Evidence เช่นพวกอบรม Fire Fighting นะครับ Elementary First Aid นะครับเรื่องของการปฐมพยาบาลนะครับเรื่องตามข้อบังคับของ STCW อันนี้เรื่องที่หนึ่งที่ผมได้แสดงวิสัยทัศน์ในเวทีสากลส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็เป็นความสำคัญนะครับในเรื่องของพื้นที่ในแต่ละประเทศที่ติดกันในเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งการปฏิบัติในเรื่องของอนุสัญญาร่วมกันเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญนะครับอย่างยิ่งที่ประเทศที่อยู่ใกล้กันนะครับเราจะใช้กฎหมายอะไรมาปฏิบัติร่วมกันนะครับทางอนุสัญญาระหว่างประเทศก็ให้ความสำคัญนะครับรวมถึงอนุสัญญาซึ่งเพิ่งจะออกแต่ตอนนั้นในประเทศไทยเรายังไม่ได้รับรองอนุสัญญา Maritime Labour Convention แต่ว่าเราเตรียมพระราชบัญญัติแรงงานทางทะเลเอาไว้แล้วนะครับเมื่อเราประกาศใช้ในประเทศแล้วเนี่ยนะครับเราถึงจะไปรับรองหรือ ratify ตัวอนุสัญญา MLC ได้ก็เรียกว่าการไปครั้งนั้นของต้นกลนะคะก็ถือว่าเป็นแบบผู้แทนเป็นตัวแทนนะคะที่จะทำให้โลกแล้วก็เวทีโลกในด้านของพาณิชยนาวีได้รู้จักกับชาวเรือไทยจากสมาคมวิชาชีพชาวเรือไทยนะคะนี่ก็คงจะมีเรื่องที่น่าสนใจอีกมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความท้าทายนะคะของสมาคมนะคะมีอะไรบ้างนะคะวันนี้เราก็ได้รับทราบในเรื่องของการจัดตั้งสมาคมและความเป็นมาที่ไปแล้วก็บทบาทหน้าที่นะคะต้นกลนี้คิดว่าขออนุญาตอีกนิดนึง ใช่ ยังไม่จบเท่านี้นะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากการประชุมคงขอท่านผู้ชมต่ออีกสักนิดนึงนะครับเพราะว่าหลังจากการประชุมที่ไปที่เมืองเพิร์ธที่ออสเตรเลียครั้งนั้นเนี่ยจะต้องมีการคัดเลือก Maritime Safety Committee ขึ้นนะครับก็ตัวผมเองได้รับเกียรติจากที่ประชุมโดยการเสนอของคุณไมค์เมอร์ฟี่นะครับให้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการ Maritime Safety Committee ของทั้งโลกเลยของคนประจำเรืออันนี้ถือว่าเป็นเกียรติกับประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็บทบาทหน้าที่เนี่ยเรามีอยู่24ท่านนะครับแล้วก็น่าสนใจมากทีเดียวส่วนใหญ่ก็จะคัดเลือกจากกลุ่มประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็กลุ่มประเทศยุโรปนะครับซึ่งในการประชุมครั้งนั้นเนี่ยในการแสดงวิสัยทัศน์ 2-3 ครั้งเนี่ยทำให้สมาชิกทั้งหมดเนี่ยนะครับมองประเทศไทยนะครับว่าเป็นส่วนหนึ่งของพาณิชยนาวีนะครับแล้วเมื่อเสนอชื่อตัวผมเองขึ้นไปเป็น Maritime Safety Committee เนี่ยก็จะไม่มีเสียงคัดค้านเลยนะครับประเทศในกลุ่มอาเซียนก็สนับสนุนนะครับทั้งที่เรามีประเทศขนาดใหญ่นะครับเช่นอินเดีย
จีน ค่ะ ญี่ปุ่นนะครับ ค่ะ เราก็ได้เป็นคนไทยเป็นคนแรกที่ไปอยู่ในคณะกรรมการ Maritime Safety Committee ของกลุ่ม ค่ะ ตรงนี้นี่น่าสนใจมากค่ะ ยังไม่จบเท่านี้นะ ใช่ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เราคงจะมาคุยกันในรายละเอียดว่า ได้ครับ การเป็นMaritime Safety Committee นะคะ ใช่ครับ มันมีกิจกรรมหรือว่าอะไรบ้างนะ ครั คะ บ แล้วเราก็จะมาคุยกันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความท้าทายของการสมาคมวิชาชีพชาวเรือไทยในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาพบกับเราในวันพฤหัสหน้าค่ะ ครับยินดีครับยินดีค ส รั วั บ สดีค่ะ สนับสนุนรายการได้ที่คุณโทนี่เบอร์โทรศัพท์ 082 711 3834